กี่คนที่คอยรับฟังในยามผิดพลั้งไม่ทิ้งกันไปคอยคำปรึกษาแม้เวลาที่เราท้อใจใครคนไหนให้กันอย่างนี้มีสักกี่คนที่คอยพูดคุยให้เราเปิดใจในทุกเรื่องราวความผูกพันวันนั้นเปลี่ยนฉันและเธอเป็นคำว่าเราเป็นความหมาย